สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียวสำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ทางการท้องถิ่นมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนรายงานว่าอุบัติเหตุเรือล่มในแม่น้ำของเมืองเฉียนซีเมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมทำให้มีผู้เสียชีวิต 9 รายผู้สูญหาย 1 รายสำนักงานใหญ่การกู้ภัยท้องถิ่นระบุว่าเรือ4 ลำล่มจากลมแรงฉับพลันทำให้มีผู้ตกน้ำ 84 รายปัจจุบันผู้เสียชีวิต 9 รายผู้รับการดูแลรักษาอาการที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต 70 รายผู้ไม่บาดเจ็บ 4 รายการค้นหาผู้สูญหายรายสุดท้ายยังคงดำเนินต่อไปโดยมีการจัดสรรเจ้าหน้าที่รับมือเหตุฉุกเฉินเกือบ 500 นายทั้งตำรวจนักดับเพลิงและบุคลากรทางการแพทย์ทำงานร่วมกันเพื่อการนี้到现场以后呢，那个船它是处于一个半浮的一个状态，翻的时候就底朝上了，但是船还没有沉下去。当时呢，我们就连同我们这个消防队的就直接下水，穿上救生衣下水，就从我们的船的侧面，然后陆陆续续的就救出了很多的这个被困者。我们今天接到救援任务之后，出动了30名队员赶赴现场。由于这个天色已晚，江水浑浊，我们目前呢主要是采用水下声呐生命探测仪和水下自救机器人来开展救援工作。